การเผชิญหน้ากับยักษ์กินคนผู้วิเศษที่เสกให้คนกลายเป็นหมูราชาผู้ถูกลืมที่กลับมากู้คืนบัลลังก์ถ้าหยิบเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาเล่าแยกจากกันมันก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมแต่เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่ตอนเดียวในเรื่องโอดิซีซึ่งเป็นบทกลอนที่มีความยาวกว่า 12,000 บรรทัดที่ครอบคลุมประวัติศาสตร์เรื่องเล่าและตำนานกรีกโบราณเป็นเวลากว่าหลายปีแล้วเราจะอ่านเรื่องราวที่มาจากและกล่าวถึงดินแดนอันแสนไกลที่ยาวนานขนาดนั้นได้อย่างไรข้อเท็จจริงที่ว่าเราสามารถอ่านโอดิซีได้นั้นมันก็ถือเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์เช่นกันเพราะว่ามันถูกประพันธ์ขึ้นก่อนที่ตัวอักษรกรีกจะถูกประดิษฐ์ขึ้นในช่วง 800 ปีก่อนคริสตกาลมันถูกทำมาเพื่อถูกเล่ามากกว่าถูกอ่านโดยมันจะถูกเล่าโดยนักกวีผู้ร่ายบทกลอนที่เรียกว่า Rhapsody ตามประเพณีนั้นมีการระบุว่าผู้ประพันธ์นั้นเป็นชายตาบอดที่มีนามว่าโฮเมอร์แต่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครเขามีตัวตนอยู่จริงไหมหรือเป็นเพียงแค่ตำนานแม้แต่การกล่าวถึงเขาในช่วงแรกสุดนั้นก็เกิดขึ้นหลายร้อยกว่าปีหลังจากยุคของเขาบทกวีที่ว่ากันว่าเขาเป็นผู้ประพันธ์ก็ถูกเปลี่ยนและเรียบเรียงใหม่โดยผู้ประพันธ์จำนวนมากก่อนที่มันจะถูกบันทึกลงในรูปแบบปัจจุบันในที่สุดอันที่จริงแล้วคำว่ารับโซเดนั้นแปลว่าการนำมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันซึ่งนักกวีเหล่านี้ก็จะนำเรื่องราวเรื่องขบขันตำนานและบทเพลงมาผสมเป็นบทบรรยายเพียงบทเดียวในการที่จะร่ายมหากาพย์อันแสนยาวเหล่านี้ได้รับโซเดจะใช้จังหวะที่มีความคงที่ควบคู่ไปกับวิธีการช่วยจำอย่างเช่นการร่ายท่อนหรือชุดบทกวีที่จำมาแล้วซ้ำซึ่งจะรวมถึงการพรรณนาถึงทิวทัศน์และเหล่าตัวละครซึ่งมันจะช่วยให้รับโซเดรู้ว่าเล่าถึงไหนแล้วในขณะเดียวกันท่อนคอรัสกับท่อนบริดจ์ก็จะช่วยให้เราจำท่อนต่อไปได้เนื่องจากว่าผู้ฟังนั้นมักจะคุ้นเคยกับเรื่องเล่าส่วนใหญ่อยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะได้ยินบทกวีบางส่วนในลำดับที่ต่างไปจากเดิมจนถึงช่วงเวลาหนึ่งลำดับและเรื่องราวนั้นก็ถูกกำหนดไว้ชัดเจนเหมือนกับที่เราอ่านกันในทุกวันนี้แต่เป็นเพราะว่าโลกมันได้เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมาการที่จะรู้ภูมิหลังก่อนที่จะเริ่มอ่านเลยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี The Odyssey นั้นถือเป็นภาคต่อของมหากาพย์อันโด่งดังของโฮเมอร์อีกเรื่องที่ชื่อว่า Iliad ซึ่งจะเล่าเกี่ยวกับสงครามโทรจันถ้าหากจะพูดถึงธีมหลักที่ผูกทั้งสองเรื่องนี้เข้าไว้ด้วยกันมันก็คือการไม่ทำให้เทพเจ้าพิโรธไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเทพเจ้ากรีกนั้นเป็นส่วนผสมระหว่างพลังของเทพเจ้าและการขาดความมั่นใจของมนุษย์ที่มักจะทำให้เกิดความอิจฉาริษยาและความอาฆาตแค้นและปัญหาส่วนใหญ่ที่มนุษย์พบเจอในบทกวีเหล่านี้มักจะเกิดจากความโอหังหรือการถือตัวมากจนเกินไปโดยเชื่อว่าตนเองนั้นสูงส่งกว่าเทพเจ้าความปรารถนาที่จะทำให้เทพเจ้าพึงพอใจนั้นมีอยู่มากจนชาวกรีกโบราณยึดถือประเพณีอย่างการต้อนรับคนแปลกหน้าทุกคนเข้ามาในบ้านด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนื่องจากพวกเขากลัวว่าคนแปลกหน้าเหล่านั้นอาจเป็นเทพเจ้าปลอมตัวมาหลักการต้อนรับแขกนี้เรียกว่าเซเนียซึ่งเจ้าบ้านจะต้องมอบอาหารความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้แก่แขกส่วนแขกจะตอบแทนด้วยการแสดงความนอบน้อมและอาจให้ของขวัญแก่เจ้าบ้านถ้าพวกเขามีของขวัญติดมือมาด้วยเซเนียมีบทบาทสำคัญในโอดิซีซึ่งเล่าถึงการออกเดินทางอันยาวนานของโอดิซิอุสและกลอุบายที่เพเนโลพีภรรยาของเขาใช้ในการรับแขกในยามที่เขาไม่อยู่โอดิซีเล่าถึงการเดินทางไปเวลาหลายปีของโอดิซิอุสแต่จุดเริ่มต้นจริงๆนั้นมันเริ่มตรงกลางเรื่องซึ่งเป็นเวลา10 ปีหลังจากสงครามโทรจันตัวเอกของเรายังคงติดอยู่ที่เกาะและยังห่างไกลจากอิธากาและครอบครัวที่เขาไม่ได้พบหน้ามากว่า20 ปีนั่นเพราะเขาทำให้โพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลพิโรธเนื่องจากไปทำให้ไซคลอปลูกชายของเขาตาบอดหนทางกลับบ้านของโอดิซิอุสจึงเต็มไปด้วยปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นที่บ้านของเขาและการที่เทพเจ้าต่างก็พูดถึงโชคชะตาของเขาโอดิซิอุสก็เริ่มเล่าถึงช่วงเวลาที่สูญเสียไปให้แก่เจ้าบ้านที่ต้อนรับเขาสิ่งที่มหัศจรรย์เกี่ยวกับโอดิซีอย่างหนึ่งคือการที่เราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับช่วงเวลานั้นกับรายละเอียดที่อยู่ในเรื่องเล่าเรื่องนี้เลยนักประวัติศาสตร์นักภาษาศาสตร์และนักโบราณคดีต่างก็ใช้เวลาหลายร้อยปีเพื่อตามหาร่องรอยของกรุงทรอยและเกาะต่างๆที่โอดิซิอุสเคยไปเยือนมหากาพย์24 เล่มนี้ก็เดินทางผ่านการเวลาตำนานและประวัติศาสตร์มายาวนานเพื่อเล่าเรื่องราวอันน่าทึ่งให้เราได้ฟังในวันนี้เช่นเดียวกับวีรบุรุษของมันพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ